ตอนท่อนสโลอินโทรครับนะครับเริ่มต้นเพลงนี้อยู่ในคีย์ F sharp minor เริ่มต้นด้วยสาย2ช่องที่5ครับดันจะเป็นเสียงคู่8แต่ผมมาเล่นจนบล็อกออกเทปข้างนอกสาย2ช่องที่5ครับดันหนึ่งเสียงจะคลายลงมาปกติช่องที่5สาย3ช่องที่4ดันหนึ่งเสียงแล้วถอยมาช่องที่2แล้วก็ลงมาสาย2ช่องที่5อีกครั้งปกติช่องที่5ให้ขยับขึ้นมาสาย3ช่องที่2 4ดิดซ้ำอีกครั้งแล้วสไลด์จาก4มา6ลงมาสาย2ช่องที่5อีกครั้งดัน1เสียงปกติช่องที่5สาย3ช่องที่4ดันอีกที2แล้วมาช่องที่4กดออฟมา2ช่องที่1ถอยไปช่องที่1แล้วดันขึ้นแล้วค่อยดันขึ้นนะครับแล้วก็มาสาย4ช่องที่4เดี๋ยวนั้นจะมาคอร์ดดีก็ตรงนี้ก็จะเป็นสาย5เราสไลด์สาย2ช่องที่5มาช่องที่5สาย3ช่องที่2พอคอร์ด E ก็สไลด์มาช่องที่7นิ้วก้อยที่ผมกดสาย5ช่องที่5มา7แล้วก็มาลงมาสาย3ช่องที่4ประมาณนี้ครับมาดูท่อนสโลว์อีกชุดหนึ่งนะครับค่อนสโลว์ตอดค่อนข้างเยอะพอสมควรเริ่มต้นด้วยสาย4ช่องที่4ช่วงที่เป็นคอร์ด F minor จากนั้นก็เป็นเทคนิคฮาร์มออนสาย3ช่องที่2ฮาร์มออนมา4สลับกับสาย3เช่นเดิมช่องที่4ฮาร์มออนมา6ตรงนี้จะสลับกันอยู่6ชุดนะนี่เป็นเนี่ยตรงนี้2 3 46ชุดพอชุดที่6เปิบตรงนี้พอ4มา6ก็จะมาค้างสาย3ช่องที่6แล้วก็สไลด์มาช่องที่9ถอยมาช่องที่4ของสายจับแล้วก็จากนั้นเลี้ยงเสียงไว้ก็สไลด์มาช่องที่6มาดูสโลว์ชุดต่อมาครับสาย1ช่องที่7สไลด์ประ9แล้วก็มาซ้ำช่องที่9 3ชุดนะแล้วถอยช่องที่7มา9ถอยช่องที่7มา9ครั้งจากนั้นก็เลี้ยงเสียงแล้วสไลด์มาช่องที่12แล้วก็ไปเหมือนเดิมอีก7มา9สไลด์มา9สดิดย้ำ7มา9ครั้งก็อีก1ครั้งสไลด์มาช่องที่12แล้วก็ถอยมาช่องที่7ต่อมาก็จะเป็นสาย3ช่องที่9 11สาย2ช่องที่9 10แล้วก็ลงมาสาย1ช่องที่9แล้วก็ถอยมาช่องที่7ฮาร์มออน7 9 7สไลด์ถลังมาช่องที่5สาย2ช่องที่7
ท่อนสโลกลางครับเริ่มต้นด้วยสาย1กับสาย2ครับช่องเดียวกันสไลด์มาเป็นช่วงที่เป็นพอดีสไลด์มาสาย1ที่2ครับจากช่วงที่3เนี่ยถึงช่องที่5ของสาย1นะครับรวบปีกสาย1ช่องที่5แล้วก็สาย1เปล่าช่องที่2 4จนถึงล่างของช่องที่9ก่อนช่องที่4เริ่มใหม่สาย1ช่องที่5สาย1เปล่า2 4ช่องที่2นี่พอมาถึงช่องที่9นี่จะดิดสลับกับสายเปล่า